สวัสดีค่ะทุกคนยินดีต้อนรับนะคะเข้าสู่วิดีโอนี้วันนี้เกรซพาทุกคนมาเที่ยวปีนังคือเกาะเล็กๆที่เป็นของมาเลเซียค่ะมาง่ายมากเลยนะคะถ้ามาจากประเทศไทยเขามีรถไฟจากปาดังบาซาร์เป็นเมืองที่เป็นเมืองแล้วก็เป็นสถานีรถไฟที่ติดกับประเทศไทยอะค่ะนั่งตรงมาเลยได้ตรงมาที่สถานี Butterworth ก็คือสถานีที่สำหรับคนที่อยากจะมาปีนังนะคะหลังจากนั้นก็นั่งเรือเฟอร์รี่มาแค่ 1.5 ริงกิตถูกมากเลยนะคะประมาณ10 บาทนี่คือท่าเรือเฟอร์รี่ของปีนังเราจะมาดูกันนะคะว่ามีอะไรน่าสนุกบ้างมีอะไรน่าทำบ้างที่เมืองปีนังไปกันเลยตอนนี้เกรซอยู่ที่จอร์จทาวน์นะคะเป็นส่วนสำคัญของปีนังซึ่งอยู่ใกล้ๆกับที่จอดของเรือเฟอร์รี่อะค่ะเดี๋ยวเราจะไปเดินเล่นกันเราจะไปดูกันว่ามีอะไรน่ากินและมีอะไรน่าดูได้ข่าวว่าเขามีแบบเหมือนกับ mural painting เหมือนกับภาพวาดบนฝาผนังเยอะเลยให้เราไปดูค่ะที่นี่เป็นเมืองศิลปะจริงๆค่ะเพราะว่ามีศิลปะข้างฝาผนังเยอะมากให้เราได้มาค้นพบตอนนี้เกรซอยู่ที่ Little India นะคะที่นี่ก็มีเหมือนกับร้านอินเดียพวกขายสารีเป็นเสื้อชุดของอินเดียแล้วก็มีอาหารอินเดียเยอะมากนะคะแบบข้างหลังเกรซเห็นไหมคะมีแบบพวกแพะไส้แพะตับแพะสมองแพะอะไรเงี้ยไม่ใช่เท่านี้นะคะก็ยังมีพวกวัดฮินดูเป็นของอินเดียใช่ไหมคะแล้วก็มีของหวานต่างๆมีน้ำขายคนส่วนมากที่เป็นเจ้าของร้านแถวนี้ก็จะเป็นคนอินเดียก็จะมีคนอินเดียมากินอาหารเองที่นี่แล้วก็จะมีพวกคนต่างชาติมานั่งกินแล้วก็เดินบนถนนก็ไม่ได้ใหญ่มากค่ะแต่ว่าก็แบบหนาแน่นด้วยผู้คนแล้วก็ร้านอาหารก็ถ้าใครสนใจก็มาที่นี่ได้นะคะที่อยู่ข้างหลังเรสนี้ก็คือศาลเจ้าฮินดูที่เป็นศาลเจ้าแรกของปีนังนะคะเมื่อกี้เขาก็มีทำพิธีกรรมกันค่ะเกรซก็เข้าไปดูแล้วก็มีเหมือนกับนักพระเขาเรียกว่าอะไรอะพราหมณ์เขาเข้ามาเหมือนกับทำพิธีกรรมแล้วก็มีคนอยู่ในนั้นก็สวยดีนะคะชอบเหมือนกันที่ไม่ได้ถ่ายให้ดูข้างในเพราะว่าเขาเขียนไว้ว่าห้ามอัดวิดีโอห้ามอัดเสียงห้ามถ่ายรูปก็เลยไม่มีภาพของข้างในมาฝากนะคะมาดูกันเองแล้วกันตอนนี้เกรซอยู่ที่ร้านอาหารวันนี้เป็นวันแรกที่อยู่ที่ปีนังนะคะเป็นร้านอาหารสำหรับกินอาหารเช้าค่ะถ้าดูเมนูอาหารเราก็คล้ายๆกับอาหารไทยนะคะเหมือนกับเป็นอาหารตักเขาก็กินกับข้าวนะแล้วก็มีพวกที่ดูเหมือนกับผัดผักแล้วก็แบบผัดอะไรต่างๆที่คล้ายๆกับประเทศไทยมีอย่างหนึ่งที่ไม่เหมือนที่ประเทศไทยก็คือไอ้ผักอันนี้ค่ะที่อันนี้ก็เมื่อก่อนตอนที่อยู่บราซิลนี่กินบ่อยที่บราซิลเรียกว่าเคียโบแต่ว่ารู้สึกว่าที่ประเทศไทยไม่ค่อยกินกันเท่าไหร่แล้วก็มีปลาด้วยค่ะสั่งปลามาตัวใหญ่เลยเห็นไหมเนี่ยเดี๋ยวต้องลองชิมดูไม่รู้ว่าจะเผ็ดหรือเปล่าอร่อยมากเลยค่ะปลามีก้างนะคะก้างใหญ่มากต้องระวังแต่ว่าชอบมากเป็นอาหารเช้าที่แบบแน่นท้องมากแน่นอนเพราะว่าดูสิเขาให้ข้าวเยอะมากเลยนะคะ ต
ตอนนี้เกรซอยู่ริมทะเลนะคะ ตอนนี้มากินอาหาร ตอนนี้ที่อยู่ข้างหน้านี้คือโรจักซึ่งโรจักเป็นอาหารของทางมาเลสิงคโปร์อินโดนีเซียอร่อยมากค่ะเพราะว่าเป็นเหมือนกับสลัดผลไม้ซึ่งเกรซเป็นคนชอบกินผลไม้อยู่แล้วแต่ที่สำคัญคือมีซอสสีดำซอสสีดำนี้เป็นซอสหวานซึ่งกินกับผลไม้อร่อยมากเดี๋ยวจะกินให้ดูนะคะอันนี้ไม่ใช่ผลไม้เป็นแตงกวาแต่ว่าก็อยู่ในนี้เหมือนกันอร่อยมากวันนี้เกรซพาทุกคนมาเที่ยวที่เทคโดมของปีนังนะคะ มันก็คล้ายๆกับท้องฟ้าจำลองหรือว่า Science Museum ของเมืองไทย ซึ่งเดี๋ยวเราจะไปดูกันว่ามีอะไรบ้างน่าสนุกในนั้น พามาดูโรงแรมค่ะที่เช่าไว้ โรงแรมนี้ชื่อว่า Moon Tree 47 เชิญเลยดูสิคะไม่ได้ใหญ่มาก มีทุกอย่างที่ต้องการ แต่ว่าไฮไลท์คือต้องขึ้นบันไดไปข้างบน ตอนนี้เกรซอยู่ที่หมู่บ้านเจตที่ในปีนังนะคะ หมู่บ้านนี้เป็นหมู่บ้านเก่าแก่มากกว่า100 ปีแล้ว เป็นหมู่บ้านของคนจีนที่เข้ามาในปีนังตั้งแต่นมนานแล้วค่ะ ที่นี่เขาเปิดให้นักท่องเที่ยวมาเที่ยวตั้งแต่ตอน 9 โมงเช้าถึง 3 ทุ่ม เพราะฉะนั้นถ้าใครอยากจะเห็นบรรยากาศบ้านเก่าๆบนน้ำก็สามารถเข้ามาได้บ้านทุกหลังในหมู่บ้านนี้อยู่บนน้ำนะคะ มีเสาตั้งมันขึ้นมาอยู่บนน้ำความรู้สึกเหมือนกับบ้านริมแม่น้ำเจ้าพระยาอะไรแบบนี้ค่ะ เดี๋ยววันนี้เกรซจะพาทุกคนไปเที่ยวที่พิพิธภัณฑ์ Wonder Food นะคะพิพิธภัณฑ์นี้มีการจัดแสดงเกี่ยวกับอาหารเครื่องดื่มผลไม้แล้วก็วัฒนธรรมการกินของคนมาเลเซียจัดเป็นธีมต่างๆสนุกดีค่ะลองมาดูนะคะเอาปัดขึ้นเหรอโอเคตอนนี้นะที่ปีนังนี้มีอาหารน่ากินเยอะมากเลยค่ะมีทั้งอาหารอินเดียอาหารมาเลย์อาหารจีนผสมผสานกันตอนนี้เพิ่งออกมาจากเกาะปีนังนะคะทริปนี้เป็นทริปที่สนุกมากเลยค่ะแค่6 วันนี้ไม่เพียงพอสำหรับเที่ยวปีนังนะคะคราวหน้ากลับมาอีกก็ยังมีที่เที่ยวอีกขอบคุณทุกคนนะคะที่ดูวิดีโอนี้แล้วก็เจอกันใหม่ในวิดีโอหน้าในทริปหน้าบ๊ายบาย